ปีใหม่ทั้งทีจะทนอยู่กับหลังคาเก่าสภาพเดิมไปทำไมปีใหม่หลังคาใหม่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับบ้านถ้าใครกำลังเจอปัญหาหลังคาเก่าร้อนเสียงดังเวลาฝนตกหรือเริ่มผุพังปีนี้ลองเปลี่ยนมาใช้หลังคา APVC ตราเบเซอร์ดูครับตัวนี้ช่วยลดความร้อนในบ้านได้จริงทำให้บ้านเย็นขึ้นแบบรู้สึกได้แถมเวลาฝนตกเสียงก็เงียบกว่าหลังคาทั่วไปลืมภาพหลังคาเก่าที่ร้อนและเสียงดังไปได้เลยปีใหม่นี้มาเปลี่ยนหลังคาใหม่กันเพราะถ้าบ้านเย็นขึ้นต้นปีก็จะสุขสบายไปตลอดทั้งปีแน่นอนครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เย็นกายเย็นใจร่ำรวยความสุขนะครับ